หลังจากที่เราสมัคร Amazon Influencer กันเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมาตั้งค่าการรับชำระเงินจาก Amazon Influencer กันขั้นแรกเลยก็ให้เราเข้าที่เซิร์ชจาก Google นะครับ Amazon Influencer หลังจากที่เซิร์ชเสร็จแล้วก็ให้เรามองหาตรงนี้ครับ Sign up for Amazon Influencer โปรแกรมก็คลิกเข้าไปเลยนี่ครับ Affiliate โปรแกรม .amazon.com influencer นะเติม s sign in เข้ามาหน้านี้เขาก็จะให้เรา sign in นะครับก็ sign in ตามที่เราสมัคร Amazon Influencer เอาไว้ในที่นี้ผม sign in เอาไว้เรียบร้อยอยู่แล้วเข้ามาหน้าตาของ Amazon Influencer มันก็เป็นอย่างนี้เขาก็จะเตือนเราหน่อยนะครับนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็จะมีบอกว่าอะไรครับbefore we can pay you you must have your payment information เห็นไหมครับ information ผมก็กดไปตรงนี้เนาะเพื่อที่จะไปใส่รายละเอียดการรับชำระเงินของเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เรามองหาตรงนี้ครับ change payment method ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยเราจะมากรอกรายละเอียดกันตอนแรกผมเข้ามาผมก็งงเนาะว่ามันต้องเลือกตัวไหนมันมีอยู่3ตัวเห็นไหมครับ important notice เห็นไหมครับก็จะมีตรงเนี้ยมันจะมีการจ่ายอยู่3รูปแบบผมก็ไม่รู้อะไรตอนแรกก็ไม่รู้อะไรนะครับจริงๆแล้วให้เราเลือกตัวนี้นะครับ Pay me by direct deposit นะครับก็คลิกเข้าไปเสร็จแล้วแบงก์ตรงเนี้ยให้เราเลือกเป็นสหรัฐอเมริกานะครับเลือกเป็น United States of America นะครับเลือกตรงนี้ไปเนาะเพราะว่าเราจะใช้แบงก์จากอเมริกานั่นเองแบงก์จากอเมริกาเราจะมาจากไหนครับเราก็เอามาจาก Payoneer เดี๋ยวผมขึ้นตัวตรงนี้ไว้เนาะวิธีสมัครทุกคนก็ไปสมัคร Payoneer ให้เรียบร้อยนะครับก็คือแบงก์จากอเมริกานั่นเองอันนี้เราก็จะต้องเอาข้อมูลจาก Payoneer มาใส่นะก็เข้าที่ Payoneer ก่อนผมเข้าที่ Payoneer เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่มีตังอะไรเลยเข้ามาในหน้าหลักของ Payoneer ก็เป็นประมาณนี้เราจะเอาข้อมูลจากแบงก์ตรงนี้นะครับแบงก์จากอเมริกาตรงนี้ครับไปกรอกใส่ใน Amazon นะใน Payment Method ก็คือให้เลือกตรงนี้ครับรับการชำระเงินแล้วก็บัญชีรับเงินแล้วก็มาเลือกตรงอเมริกาตรงนี้นะนี่ครับใครไม่เคยเปิดก็ไปเปิดให้เรียบร้อยนะครับPayoneerเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านขวาบนนะPayoneerก็เป็นบัญชีจากทางอเมริกานะครับอันนี้เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปกรอกใส่ใน Amazon Payment Method กันเรามาดูครับว่ารายละเอียดเขาขออะไรเราบ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาขออะไรเราครับ Bank Location ให้เราใส่เป็นอเมริกาเนาะใส่เป็นอเมริกาเข้าไป Bank Holder Name เรากลับไปดูครับ Bank Holder Name ก็คือชื่อผู้รับนั่นเองให้กดตรงนี้ครับเพื่อทำการ Copy แล้วก็กลับไปที่ Amazon แล้วก็วางไปเสร็จแล้ว Account Number ดูขวามือก่อนดีกว่านะครับขวามือเรารับเป็นอะไรครับเรารับเป็นดอลลาร์เสร็จปุ๊บ Account Type เห็นไหมครับตรงนี้มันเป็น Saving ดูสิครับ Account Type มันเป็นอะไร Account Type มันเป็นประเภทบัญชีเห็นไหมครับมันเป็น Checking พอมันเป็น Checking เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น Checking ตามเขานะครับอันนี้เราเป็น Checking เขา Saving อยู่เราเป็น Checking ก็เป็น Checking ตาม Payoneer นั่นเอง Payoneer เป็น Checking นะตรงนี้ก็เป็น Checking เหมือนกันเสร็จแล้วก็มา Account Number ตรงไหนครับหมายเลขบัญชีนั่นเองก็กด Copy ไป Account Number ใส่ Account Number เข้าไปครับ Ctrl V แล้วก็ Confirm Account Number อีกทีนึงแล้วก็ใส่ไป Ctrl V ไปอีกทีนึงแล้วก็ Bank Name ชื่อของธนาคารชื่ออะไรก็กลับไปดูสิก็ชื่อ Bank of America นั่นเองก็กด Copy Bank of America ก็ใส่ Bank of America ไปเสร็จแล้วก็ Routing Number หรือทับ ABA number คืออะไร routing number นี่ทับ ABA ไหมครับตรงนี้ก็เป็น routing number ก็กด copy ไปแล้วก็มาวางตรงนี้ครับท่านี้แหละครับแล้วเราก็กด submit แล้วก็รอดูนะครับว่ามันจะขึ้นยังไงอันนี้ก็คือเป็นการใส่รายละเอียดใน payment method เห็นไหมครับมันก็จะบอกแล้วครับว่า payment information update successfulเท่านี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม Your Payment Method ให้กับ Amazon นะครับโดยการเอาบัญชีจาก Payoneer มาใส่นะครับก็ขอจบการรีวิวการกรอกหรือการใส่รายละเอียดใน Your Payment Method ของ Amazon ด้วย Account Number ธนาคารจากอเมริกา Payoneer นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ